and atomic sound quality sound and loaded จะเต็มครับเพลงนี้เสียดายครับคนทำเพลงนี้เสียชีวิตไปแล้วเป็นอะไรกันดีเจฝีมือดีอายุสั้นโดนเพื่อนที่แทงตายในห้องน้ำรีมิกจากน้องชายครับจำได้ถึงชื่อพ่อชื่อเฮียชอบเราเดินเจ้าพ่อแล้วเสร็จกันมาแล้วเร็วพี่เหลือเวลาน้อยแล้วน้องเดี๋ยวต่อกับดีเจให้เองขอหน้าขอบคุณมากครับหน้าเวทีเฮ้ยทำไมมาตอนแรกๆเอวนิดนึงทำไมวันนี้เอวขยายขึ้นทุกคนเลย One, two, three, four วิ่งขมิโตนกันนะatomic sound quality sound and loaded จะเต็มครับเพลงนี้เสียดายครับคนทำเพลงนี้เสียชีวิตไปแล้วเป็นอะไรกันดีเจฝีมือดีอายุสั้นโดนเพื่อนที่แทงตายในห้องน้ำรีมิกจากน้องชายครับจำได้ถึงชื่อพ่อชื่อเฮียชอบเราเดินเจ้าพ่อแล้วเสร็จกันมาแล้วเร็วพี่เหลือเวลาน้อยแล้วน้องเดี๋ยวต่อกับดีเจให้เองขอหน้าขอบคุณมากครับหน้าเวทีเฮ้ยทำไมมาตอนแรกๆเอวนิดนึงทำไมวันนี้เอวขยายขึ้นทุกคนเลย One, two, three, four วิ่งขมิโตนกันนะOne, two, three, four
มิกเนี่ยซาวด์คุณภาพโซนนั่นน้องเด็กจะเต็มครับเพลงนี้เสียดายนะครับคนทำเพลงนี้เสียชีวิตไปแล้วเป็นอะไรกันดีเจฝีมือดีอายุสั้นโดนคุณภาพแทงตายในห้องน้ำรีมิกจากน้องชายครับกับนั่นชื่อพ่อชื่อเฮียชอบเราในชอบแล้วเสร็จกันมาแล้วเร็วพี่เหลือเวลาน้อยแล้วน้องเดี๋ยวต่อกับดีเจให้เองขอบคุณมากครับหน้าเวทีเฮ้ยทำไมมาตอนแรกๆเอวนิดนึงทำไมวันนี้เอวขยายขึ้นทุกวันเลย 1 2 3 4